ในยุคที่คนหันมาสร้างไลฟ์สไตล์ผ่านภาพถ่าย เครื่องดื่มดีๆ และบรรยากาศร้านสุดชิคคาเฟ่จึงกลายเป็นหนึ่งในธุรกิจในฝันของใครหลายคนแต่เบื้องหลังร้านกาแฟน่ารักสักร้านไม่ได้มีแค่ความสวยหรือเมนูอร่อยเท่านั้นการเปิดร้านคาเฟ่ต้องใช้ทั้งไอเดียความพร้อมและการบริหารที่รอบคอบวันนี้ทีมงานคลิกทิปติดไอเดียจะพาไปดูข้อดีความเสี่ยงและไอเดียที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจคาเฟ่เล็กๆของตัวเองข้อดีของการเปิดร้านคาเฟ่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่คาเฟ่กลายเป็นที่นั่งทำงานพบปะหรือถ่ายรูปของคนยุคนี้สร้างโอกาสทางการตลาดได้หลากหลายสร้างแบรนด์ได้ง่ายหากมีคอนเซปต์ชัดร้านคาเฟ่สามารถสร้างแบรนด์ให้คนจดจำได้ไม่ยากขายต่อยอดได้เมื่อร้านเริ่มมั่นคงสามารถเพิ่มเมนูขายของที่ระลึกหรือเปิดแฟรนไชส์ต่อได้พื้นที่สร้างสรรค์ของเจ้าของคาเฟ่คือธุรกิจที่ให้เจ้าของได้ปล่อยทั้งไอเดียทั้งในเรื่องการตกแต่งเมนูและการบริการความเสี่ยงที่ต้องระวังต้นทุนเริ่มต้นสูงค่าเช่าสถานที่ตกแต่งร้านอุปกรณ์และวัตถุดิบอาจใช้เงินลงทุนหลักแสนถึงหลักล้านการแข่งขันสูงคาเฟ่เปิดใหม่จำนวนมากทำให้ต้องมีจุดเด่นและแผนการตลาดอย่างชัดเจนพฤติกรรมลูกค้าเปลี่ยนเร็วเทรนด์เปลี่ยนเร็วทำให้ร้านต้องปรับตัวตลอดเวลาทั้งเมนูการตลาดและดีไซน์รายได้ไม่แน่นอนโดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นหรือในทำเลที่คนไม่พลุกพล่านไอเดียเปิดคาเฟ่ที่น่าสนใจคาเฟ่แนวรักโลกใช้แก้วรีฟิลเฟอร์นิเจอร์รีไซเคิลและโปรโมทแนวคิด Zero Waste คาเฟ่บุกเวิร์กช็อปมีโซนจัดเวิร์กช็อปศิลปะงานฝีมือหรือคลาสสอนกาแฟเพทคาเฟ่ให้คนพาสัตว์เลี้ยงมานั่งเล่นได้หรือมีสัตว์ประจำร้านน่ารักคาเฟ่แอนด์โคเวิร์กิ้งสเปซผสานร้านกาแฟกับพื้นที่นั่งทำงานมีปลั๊ก Wi-Fi และบริการเสริม Local Cafe ใช้วัตถุดิบท้องถิ่นหรือกาแฟจากชุมชนช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนการเปิดคาเฟ่ไม่ใช่แค่ความฝันแต่เป็นธุรกิจจริงที่ต้องวางแผนรอบด้านทั้งการเงินทำเลบริการและการตลาดหากมีไอเดียที่ชัดเจนรู้จักกลุ่มเป้าหมายและเตรียมตัวรับมือกับความเสี่ยงได้ดีโอกาสประสบความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลและที่สำคัญอย่าลืมเติมใจลงในทุกแก้วที่เสิร์ฟให้ลูกค้าด้วย